เล่ห์จราชน ตอนที่ หัวหน้าแผนกหลิงชะตาของหนอนบอนไส้จะต้องจบลงในวันนี้ 14ผมรับรองบ้านหลังนี้ปล่อยเช่าเมื่อไหร่ บ้านนี้ปล่อยเช่าหลายปีแล้ว ฉันให้เจ้าของบ้านดูรูปแล้ว เขาจำได้ว่าผู้เช่าคือหนิวหง คนที่อยู่ในบ้านนะ จับไม่ได้ค่ะ หัวหน้า คนหายไปไม่น่าเสียดายสำคัญคือหนอนบ่อนไส้ และเขายังเคลื่อนไหวอยู่ คนของผู้บัญชาการมาถึงเมื่อไหร่ น่าจะใกล้แล้วครับ ครั้งนี้หนอนบ่อนไส้ทำไม่สำเร็จ เขาต้องทุ่มเทกับแผนการต่อไปแน่ทุกคน ฉันหวังว่าจะได้ยินชื่อที่แน่นอนจากปากของพวกนายนะ โอเค ครับ ค่ะ ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้ว หัวหน้าแผนกหลิง ไม่ต้องมามองผมแบบนี้รองหัวหน้าสาขาสั่งให้ผมทำครั้งนี้โชคดีที่ผู้ช่วยเฉินให้ความร่วมมือในการแสดง เราถึงจับหนอนบ่อนไส้ได้ เกรงใจกันเกินไปแล้วเป็นงานของผมเท่านั้นนะครับเราหัวหน้าจูผมลำบากใจแย่ ถึงจะพูดแบบนี้ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าผู้ช่วยเฉินทำให้เกิดภาพลวงตาว่ามารับสมุดรหัสหลี่เลียงก็อาจจะไม่หลงกลดังนั้นคำกล่าวที่ว่าเล่นให้เนียน หมายความแบบนี้แหละ ใช่ครับ ใช่ ผู้ช่วยเฉิน ฮะ ผู้บัญชาการเฉินเป็นยังไงบ้าง สบายดีครับ อ๋อ ฝากทักทายเขาด้วยนะ ได้ครับ ดีครับ คุณไม่ต้องห่วง ผมบอกเขาแน่นอน อืม ผมมีธุระนิดหน่อย เชิญหัวหน้าเคอตามสบายครั ได้ บ ครับ ผู้ช่วยเฉินเชิญครับ ครับ รองหัวหน้าจูสั่งเขาเลย ให้พูดอย่างเป็นกลาง หลี่เหลียงไม่ตรงกับคนที่อยู่ในใจผม เขามักจะทำอะไรบุ่มบ่ามแน่นอนว่านี่อาจเป็นการเสแสร้งของเขา เป้าหมาย
คือสร้างภาพลวงตาว่าไม่มีแผน แต่กลับไปรองหัวหน้าจู ทั้งนิสัยเขาหรือความสามารถล้วนสอดคล้องกับคนที่ผมคิดไว้ แต่ก็แค่คิดไม่ได้แปลว่าจะเป็นเขา สายลับที่สำเร็จที่สุด คือต้องไม่เหมือนสายลับที่สุด จำนวนเงินเยอะขนาดนี้ทำไมถึงกดดันแผนกธุรการไม่ให้รายงานฉัน เป็นรองหัวหน้าทำไมต้องปิดบังฉัน ข้อสรุปนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปหวนเย่หมิงกับวินหงเซินกำลังไปบ้านหลี่เลี้ยงรอพวกเขากลับมา แล้วค่อยมาว่ากันต่อ ครับ หัวหน้าแผนกซีเข้ามานี่หน่อย ส่งสิ่งนี้ให้จิ้งจอกป่า ได้ครับ ส่งด้วยตัวเอง อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาดครับ ไปเถอะ หัวหน้าสาขาคุณให้คนบ้านหลี่เหลียงทำไม เขาก็เป็นหัวหน้าสาขาคุณนะ ก็จริง ผมยังปรับตัวไม่ทันเลย จางเฟยโกรธมาก เบิกตากลมโต กัดฟันดังกรอด ลงจากอานม้า เข้าไปในโรงเตรียม คนเฝ้าประตูจะหยุดเขาได้อย่างไร เหมือนว่าเขาจะชอบจางเฟยมาก จางเฟยมีความละเอียดในความหยาบ เหมือนเขาจะอ้างตัวเป็นจางเฟยของหน่วยข่าวกรองนะ เขาให้ของขวัญรองหัวหน้า ให้คนถ่ายการมอบนี้ไว้ เพื่อจับจุดอ่อนของรองหัวหน้าในเวลาสำคัญ หน้าไม่อาย ชาติกำลังเจอวิกฤต ไม่คิดว่ารองหัวหน้าจะรับสินบนได้ลงคอ มีอะไรน่าตกใจกัน เรื่องแบบนี้มีถมเถไป ไม่แน่ว่าหัวหน้าสาขาอาจรับสินบนมากกว่าคนอื่นก็ได้ อาจารย์ไม่ใช่คนแบบนั้น เขาไม่ได้แต่งงานเพื่อรับใช้ชาติเพราะไม่อยากมีห่วง แม้แต่ที่อยู่ก็ไม่มี กลางคืนต้องนอนที่ห้องทำงาน ชีวิตของเขามีแต่งาน แม้แต่ตอนที่ สรุปแล้ว คุณไม่เข้าใจอะไรก็อย่าพูดจาเหลวไหล เขาเป็นอาจารย์ของคุณเหรอ ได้ผมผิดไปแล้ว ยอมรับว่าไม่เข้าใจสถานการณ์จริงๆ เลยพูดไปอย่างนั้น ผมแค่ตัดสินผิดพลาด งั้นผมยอมรับผิดก็ได้ คุณก็ไม่เห็นต้องโมโหขนาดนี้เลย คนไม่รู้คงคิดว่าคุณกินประทัดลงไป ของพวกนี้คุณให้หัวหน้าสาขาแบบส่วนตัวเธอ มันไม่มีทางปรากฏในหลักฐานหรอก ทำไมล่ะ พูดไปคุณก็ไม่เชื่อ ลองถามหัวหน้าสาขาคุณก็ได้ ชื่ออี้เต๋อ ชื่อหวินฉาง เป็นบุคคลเก่งกาจทั้งนั้น มีบุหรี่เยอะขนาดนี้เชียวหืมบุหรี่ยี่ห้อเหรียญทอง ก้นบุหรี่ที่อยู่ในห้องน้ำน่าจะมี 33 ตัว แต่ในรถขยะของหนิวเอ้อหง มีแค่ 32 ตัว ขาดก้นบุหรี่ไป1 ตัว เป็นก้นบุหรี่ของยี่ห้อเหรียญทอง คนที่ส่งข่าวให้หนิวเอ้อหง ก็สูบบุหรี่ยี่ห้อนี้เหมือนกัน ดูเหมือนว่า ในห้องนี้ยังต้องมีของอีกมากมายที่คาดไม่ถึงแน่นอน ต้องดูให้ดีๆหน่อย
เข้าไป หัวหน้า ฟังผมอธิบายก่อน รองหัวหน้าสาขาสั่งให้ผมทำก่อนพวกคุณจะประชุม เขาส่งจดหมายมาให้ผม เข้ามา ตามติดสถานการณ์ในห้องประชุม หลังเข้าห้องประชุมครั้งที่2ให้สร้างความวุ่นวาย อ่านแล้วเผาทันที ในจดหมายบอกว่า อ่านแล้วให้เผาทันที แต่ว่าผมไม่ได้เผา มันอยู่ในลิ้นชักที่2ในห้องทำงานน่ะ เราส่งคนไปค้นห้องทำงานนายแล้ว ไม่เจอจดหมายนั่น เป็นไปไม่ได้ ผมวางไว้ในนั้นเองอะ หัวหน้าแผนกหลิง ครับ นายให้หนิวเอ้อหงเช่าบ้านข้างๆนาย เพื่อเปิดเป็นห้องลับ และห้อง 202 ที่อยู่ตรงข้ามเราก็ให้หนิวเอ้อหงเช่า นี่ก็คือสัญญาเช่า หนิวเอ้อหงเป็นญาติห่างๆของนาย หลายปีนี้นายให้เขาช่วยทำเรื่องมากมาย โดยที่ในทุกๆเรื่องเขาเล่าให้ภรรยาฟัง นี่เป็นคำให้การของภรรยา เขายังทิ้งหลักฐานไว้ มีหลายครั้งที่นายส่งข่าวด้วยการสูบบุหรี่ ในบ้านของนายก็พบบุหรี่ยี่ห้อเหรียญทองหลายตัว เห็นชัดว่านี่เป็นวิธีติดต่อภายนอกที่นายใช้นิวเออร์หงเป็นคนมีไหวพริบ เขาก็ทำเหมือนกัน ซื้อบุหรี่ที่เหมือนกัน และทำรอยที่เหมือนกัน เพื่อเป็นต้นทุนอยู่รอดในอนาคต ไม่ให้ถูกนายฆ่าปิดปาก แต่คิดไม่ถึงว่า สุดท้ายเขาก็ยังถูกนายฆ่า นี่นายฮิหัวหน้า ผมถูกใส่อะไรนิวเออร์หงไม่มีสมอง คืนที่ชีเหวินจื้อถูกฆ่าตอน2:57 นายทำอะไรอยู่ ฉันเฝ้าระวังอยู่ในรถ คอยช่วยหวนเย่หมิง ไม่ ตอนนั้นนายลงจากรถ บุหรี่ซองหนึ่ง ใช่ ฉันลงจากรถจริง แต่ก็เพื่อซื้อบุหรี่ แล้วนายก็โทรศัพท์ นายเหลวไหลแล้ว หวนเย่หมิง วันที่พวกเรามาเซี่ยงไฮ้หลังจบปฏิบัติการที่ร้านไวน์ฉันไปหาคุณที่ห้องแต่ว่าคุณไม่อยู่ ต่อมาคุณบอกว่าไปซื้อบุหรี่ฉันก็เลยถามเท่าแก่เขาบอกว่าซื้อเสร็จคุณไปตู้โทรศัพท์ ผมโทรศัพท์จริงๆ โทรหารองหัวหน้าสาขารวมถึงเรื่องชกต่อยคืนนั้น เขาก็สั่งให้ผมทำอะผมให้หลีเหลียง ไปทำภารกิจพิเศษ รายละเอียดของภารกิจ ผมรายงานหัวหน้าไปแล้ว เรื่องของซีเหวินจื้อคงไม่จบแน่ อย่างนั้นไม่สู้พวกเราทำให้กลายเป็นความยุ่งเหยิง ที่อธิบายไม่ได้จะดีกว่า ดังนั้นที่ผมทำเรื่องนี้ ก็เพื่อต้องการให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น กระจายกำลังออกไป ไม่ให้พวกเขาเอาแต่จ้องพวกเรา อีกอย่างวางใจได้ ผู้ที่ปฏิบัติภารกิจรวมพัฒนาและใช้อย่างลับๆ ไม่อยู่ในเอกสาร พอพวกเขาทำงานเสร็จ ก็จะมีที่ไปอย่างปลอดภัย สะอาดเรียบร้อยอย่างแน่นอน หวนเย่หมิง และในคืนนั้น ตอนฉันไปถึงชั้น 5 โรงแรมเซี่ยงไฮ้บริการของชีเหวินจื้อดักอยู่ตรงบันไดแล้ว เห็นชัดว่ามีคนส่งข่าวให้เขารู้ตัว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะหวนเย่หมิง สงสัยผมเหรอ ผมจะสงสัยคุณอยู่เลย นายปล่อยชีเหวินจื้อไปใช่ไหม แล้วจิ้นกัวเฉียงตายยังไง หัวหน้า ผมให้หนิวเออร์หงเช่าบ้านให้ผม แต่ไม่เคยให้เขาส่งข่าวอะไรมาเลย ตอนที่ผมอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ผมไม่ได้ส่งข่าวให้ซีเหวินจื้อและไม่ได้ปล่อยเขาไป ส่วนเรื่องจิ้นกัวเฉียง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ กระจกบานเล็กนอกห้องรายงาน นายแปะเอาไว้เมื่อไหร่ กระจกบานเล็กอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ หัวหน้า ชอบอ่านสามก๊กเลย ชอบตัวละครไหนล่ะ จางเฟย ชอบที่เขากล้าหาญมีคุณธรรม หรือโหดเหี้ยมไร้ปราณี
เสียงตะโกนที่สะพานตังหยาง ดื่มน้ำจากสะพานหักไหลย้อน นายมันก็คือว่าเหยียนเกิดมาเพื่อทรยศ นี่หัวหน้า ฉันหัวหน้านายไม่รู้สึกผิดต่อพักหรือท่านอธิการเหรอ หัวหน้า ผมไม่ได้ทำจริงๆนะรูปพวกเนี้ยรองหัวหน้าสาขาบอกให้ผมถ่ายอะ นายมีหลักฐานอะไร อะไรนะ นายมีหลักฐานอะไรพิสูจน์ว่ารองหัวหน้าจูให้นายท ฉันไม่มีหลักฐานหรอก แต่ฉันมีหลักฐานที่เขารับสินบน ปา นะ กหลักฐานทั้งหมดอยู่ตรงหน้าแล้วยังกล้าปฏิเสธอีกเลย คนอย่างนายไม่ควรใช้ชื่อหลี่เหลียงจริงๆ เราหัวหน้าโจมีบุญคุณที่ช่วยเหลือนาย ถึงตอนนี้นายก็ยังกัดเขาไม่ปล่อยอีกอย่างนั้นเหรอ หัวหน้าไม่ใช่ผมนะ ผมสาบานว่าผมไม่ได้ เบื้อง ทำอะ บนคือใคร ไม่มีเบื้องบนที่ไหนเลย วินหงเซิน ำครับ จากนี้นายคือหัวหน้าแผนกปฏิบัติการทีม รับทราบ 2 จูเหอคนนี้ให้นายจัดการ และฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก ครับหัวหน้า เชื่อผมเถอะหัวหน้า ผมไม่ได้ทำนะ หัวหน้า จูเหอะฉันได้ของนายไปตั้งเท่าไหร่อะหัวหน้า หัวหน้า เรียกผมเหรอ นั่งสิ ตำแหน่งของอินหงเซินค่อนข้างพิเศษ เรื่องนี้ฉันจะให้นายจัดการ ฉันไม่อยากเห็นหลี่เหลียงคนที่ 2อีก ได้ครับ การคัดกรองบุคลากรตั้งแต่ระดับกลางของสถานีก็ต้องรีบหน่อย แต่ต้องระวังอย่าให้มันกระทบขวัญกำลังใจ วางใจได้ครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องกุญแจไขรหัส เวลาไม่คอยใครเด้อมีแผนการที่แน่นอนไหม เราจู หืม นายคิดเห็นยังไง กุญแจไขรหัส ผมคือว่าตอนนี้ผมยังต้องคิดเรื่องแผนการอีกหน่อย ถ้าหากผมหาความเชื่อมโยง ของฆาตกรที่ฆ่าปาเกอร์กับลีเหลียงเจอเมื่อไหร่แล้วก็ ทิศทางการสืบหากุญแจไขรหัสนี้ ก็จะชัดเจน วิเคราะห์ได้มีเหตุผล นี่เป็นสิ่งสำคัญของงานขั้นต่อไปของเรา เราจู เรารู้จักกันมาหลายปีแล้วใช่ไหม นั่งสิ ฉันเป็นคนยังไงนายก็น่าจะรู้ดี เรื่องบางเรื่องเนี่ยฉันแค่ต้องการผลลัพธ์ขั้นตอนจะเป็นยังไงฉันไม่สน แต่ว่าก่อนที่ฉันแกล้งหูหนวกตาบอด เราต้องอยู่บนเรือลำเดียวกันก่อน เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ วางใจได้ ยังไงผม ก็รู้ดีแก่ใจ ลำบากนายแล้ว หัวหน้ายังไม่ไปเหรอคะ ว่าแล้วเธอยังไม่ไป เป็นยังไงบ้าง คิดได้หรือยัง ฉันไม่เข้าใจค่ะ นั่งสิ ชุยเหวินจื้อถูกยิง3 นัด โดยคน3 คนในระยะไกลจากคนละตำแหน่ง คนญี่ปุ่นไม่อยากให้เขามีชีวิตอยู่ หัวหน้าเฉิงแห่งเซี่ยงไฮ้ก็กลัวว่าหากเขามีชีวิตอยู่อาจจะสร้างปัญหาใหม่ ฉันเดาว่า กระสุนลูกที่ 3 นักฆ่าสาขาฉางซาของเราส่งไปใช่ไหม รองหัวหน้าจูส่งคนไปกำจัดคนทรยศ ฉันก็เพิ่งรู้หลังเกิดเรื่อง ความตั้งใจของเขาฉันไม่กล้าด่าทอ จากนั้นล่ะคะวีรบุรุษที่เสี่ยงตายเพื่อกำจัดคนทรยศ หลังเกิดเรื่องก็ถูกหลีเหลียงฆ่าปิดปากเหรอ
มาแล้วเหรอ รองหัวหน้ายังมีอะไรชี้แนะอีก ไม่มีอะไรแล้วล่ะ มีครั้งหนึ่งฉันว่างจะไปชมทิวทัศน์ที่ท่าเรือ บังเอิญเจอนักเรียนกลุ่มหนึ่งเขียนภาพอยู่ ฉันเจอเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง คนที่มีรอยยิ้ม ต่อให้แต่งตัวมอมแมม แต่ภาพที่เขาวาดกลับมีแสงสว่าง คนที่มีใบหน้าเศร้าโศก แม้ว่าเขาจะแต่งตัวงดงามแค่ไหน ภาพที่วาดออกมาก็มืดมน บนโลกใบนี้มีคนมากมาย ที่หาสีที่เหมาะกับตัวเองได้ แต่คนอย่างพวกเรา ฉันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสีไหนเหมาะกับพวกเรา งานของพวกเรามืดมน ไม่สว่าง ไม่สว่างก็แปลว่าชั่วร้าย เพื่อช่วยคน เราใช้มีดฆ่าได้นับครั้งไม่ถ้วน เพื่อข่าวกรองฉบับหนึ่ง พวกเราถึงกับหลอกใช้คนที่ใกล้ชิดที่สุดได้ มโนธรรมและขอบเขตทางศีลธรรมของเรา เกิดเป็นคำถามนับครั้งไม่ถ้วน แต่นี่ก็คืองานของพวกเรา นี่เป็นงานที่สายลับอย่างเราควรทำ ฉันคิดมาตลอดว่า ทัศนคติต่อผู้อ่อนแอ แสดงถึงขอบเขตของยุคสมัยนี้ เมื่อข้ามไปแล้ว ความเชื่อทั้งหมดจะกลายเป็นความเพ้อฝัน ไม่ควรยึดติด คำพูดพวกนี้อย่าพูดให้ใครได้ยินเด็ดขาด มันอันตราย ฉันทำไม่ได้ ที่ฉันติดตามเพราะคุณมีบุญคุณต่อฉัน ที่ฉันเลือกเส้นทางนี้เพราะเป็นเส้นทางที่ช่วยประเทศชาติ แต่ตอนนี้เส้นทางนี้ยิ่งเดินต่อไป กลับเต็มไปด้วยการฆ่าผู้บริสุทธิ์และแผนชั่วร้ายมากมาย รู้ไหมวันที่ผู้บังคับการมอบหนังสือแต่งตั้งให้ฉันเขาพูดว่าอะไร เขาบอกว่าจิ้งผิงสิ่งที่ฉันชื่นชมที่สุดคือนายโหดเหี้ยม ไม่เพียงโหดร้ายกับคนอื่น ยังโหดร้ายกับตัวเอง เวลานี้เธอควรจะลืมฉันแล้วทุ่มเทไปกับงานซะ วิธีที่จะลืมฉันคือทำให้ตัวเองใจดำและไร้เมตตา อย่าเสียเวลาเพ้อฝันกับเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเธอทำไม่ได้ เธอแค่อ่อนแอเกินไป ดึกขนาดนี้ยังไม่นอนอีกเหรอ ไปคุยห้องผมเถอะ อย่ารบกวนคุณย่า เมื่อวานฉันบอกนายว่ายังไง นี่ไม่ใช่เรื่องที่ว่ายอมอ่อนข้อไหม ผมจะไปต้องทำแบบนี้ จำเป็นเหรอ นายบอกฉันว่าจำเป็น นายกลืนคำว่าจำเป็นกลับไปเดี๋ยวนี้เลย หน่วยข่าวกรองทหารเป็นแบบไหนกันฮะ ยังไม่พูดถึงเรื่องฆ่าแกล้งในทุกๆวัน เรื่องวุ่นวายพวกนั้นนายเองก็รู้ดีนี่ ไม่ใช่ว่านายกินเขาเขาก็กินนาย นายเบื่อชีวิตแล้วหรือไงฮะ นี่เมื่อผมเลือกทำอาชีพนี้ ผมก็พร้อมเสียสละชีวิตทุกเมื่อเสมอ หุบปาก ฉันไม่อยากฟังนายพูดเรื่องพวกนี้ที่สุด เฮ้ยเซียวซุนที่นายทำเรื่องพวกนี้ ใช่ พ่อบอกให้นายทำแต่ว่า ตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครคิดเรื่องพวกนี้เพื่อนายได้อีกแล้ว ฉันอยากช่วยนายมาก แต่ว่าฉันมีใจแต่กำลังไม่พอบางครั้งก็มักทำให้นายลำบาก นายมันอ่อนจริงๆ นายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา นายลองดูเรื่องตรงหน้าพวกนี้ นายเพิ่งรับปากหวนเย่หมิงว่าจะร่วมมือกับเธอ แค่พอหันหลัง เธอก็ส่งนักฆ่าไปรอที่หน้าบ้านของหมีหลาน เรื่องเสี่ยวหวงก็อีก เห็นได้ชัดเลยว่าเขาวางกับดักรอให้นายติดกับคุณย่าเกือบจะถูกไปชิ่งขุยลักพาตัวไปแล้วหน่วยข่าวกรองพวกนั้นทำไมถึงช่วยคุณย่าไว้ได้ทันเวลาขนาดนั้นล่ะ นี่เป็นเรื่องบังเอิญเหรอ นายไม่เชื่อเรื่องบังเอิญที่สุดไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นหน่วยข่าวกรองทหารต้องร่วมมือกับไปชิ่งขุยแน่นอน วิธีทำงานของหน่วยข่าวกรองทางทหาร ถ้าจะพูดให้น่าฟังก็คือ เป็นอัธพาลดีๆนี่เอง ได้ ฉันเชื่อนาย นายเข้าใกล้คนชั่วแต่ไม่กลายเป็นคนชั่วได้ แต่รับประกันได้ไหมว่าจะไม่มีใครทำร้ายนาย นายมีความสามารถอยู่บ้างในสู้แบบ10 รุม 1ได้ แต่ต่อให้นายจะเป็นแผ่นเหล็ก ทั้งตัวนายจะตีตะปูได้กี่ตัวกัน นายจะล้มทุกคนที่ใส่ร้าย นายได้ทั้งหมดจริงเหรอ ฮะ ได้ไหม พี่วางใจเถอะ ผมรับมือไหว ที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ไม่เข้าหูเลยเหรอ ได้ แล้วอาหยางล่ะ อาหยางรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า เป็นการตัดสินใจของผมไม่เกี่ยวกับคนอื่น พี่ห้ามเอาเรื่องของผมกับอาหยางไปบอกคนอื่นเป็นเด็ดขาดเลย และพี่ต้องจำด้วยว่า เรื่องที่เราเจออาหยางที่วัดลู่ซานก่อนหน้านี้ พี่ลืมมันไปซะ ผมตัดสินใจแล้ว และจะไม่มีทางเปลี่ยนใจ ใคร ฉันเอง หัวหน้า รู้จักที่นี่ได้ยังไง ห้องนิรภัยของผมไม่มีใครรู้ ถ้าฉันอยากรู้ก็ไม่มีอะไรที่ไม่รู้ นี่คือเป้าหมายที่นายต้องการสืบเลย ลีเลียไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์แน่ แต่สิ่งที่เขาพูด อาจไม่ได้โกหกทั้งหมด จะสืบเรื่องรองหัวหน้าจูมีหลักฐานไหม ไม่มีครับ งั้นนายรู้ความสัมพันธ์ของรองหัวหน้าจูกับผู้บัญชาการไหม รู้ครับ งั้นยังจะสืบเขาอีกเลย ครับ ถ้าฉันไม่อนุญาตน่ะ ผมไม่ชินกับการฝืนใจ ดังนั้นคำถามนี้ของคุณ ผมคงตอบไม่ได้ ก็หมายความว่าก็แค่เป็นคนที่นายอยากสืบ ไม่ว่าจะเป็นใครหรือมีภูมิหลังแบบไหน หรือแม้ว่าใครกดดันอะไรนาย ก็หยุดนายไม่ได้ใช่ไหม ใช่ครับ ที่ฉันต้องการก็คือประโยคนี้ล่ะ เรื่องนี้รู้ระหว่างเรา2 คนเท่านั้น ถ้าฉันไม่อนุญาตนายห้ามรายงานข้อมูลกับใครนายทำได้ไหม ทำได้ครับ นายมีทิศทางอะไรไหม ก่อนอื่นต้องยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างรองหัวหน้าลีเหลียง ผมหมายถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริง ฉันคุยกับหัวหน้าเฉิงจากเซี่ยงไฮ้แล้ว ถ้าเขามีข่าวอะไรเขาจะบอกฉันทันที แล้วก็วันที่เหวินเย่หมิงกับหลี่เหลียงไปเซี่ยงไฮ้วันนั้น รองหัวหน้าจูได้ขอค่าใช้จ่ายจากสาขาเป็นจำนวนมาก ฉันคุยกับแผนกธุรการแล้ว นายไปตรวจสอบดูได้ ขอบคุณครับหัวหน้า ไม่เป็นไร แต่ฉันอยากบอกนายว่าต้องเร่งมือหน่อย ถ้าเป็นเขาจริงๆ เขาคงไม่เหลือเวลาให้พวกเรามากนะ ชอบตัวละครไหน จังเฟย ชอบที่เขากล้าหาญมีคุณธรรม หรือโหดเหี้ยมไร้ปราณี เสียงตะโกนที่สะพานตังหยาง ดื่มน้ำจากสะพานหักไหลย้อน นายมันก็คือเว่ยเย็นเกิดมาเพื่อทรยศ หัวหน้า หัวหน้า ผมไม่ได้ทำจริงๆ รูปพวกเนี้ยรองหัวหน้าสาขาให้ผมถ่าย นอนบนไส้คนนี้เป็นคนรอบคอบมาก หลี่เหลียง ไม่น่าใช่ น
มีคนมายุ่งกับรูปนี้ ลำดับของคุณย่ากับหัวหน้าเปลี่ยนไป รีบตื่นเร็วเครื่องวิทยุผิดปกติ เจียวเจียน จดหมายจ้ะ ขอบคุณนะมิลาน ไม่เป็นไรผ่านทางพอดีนะ เสี่ยวฟาง นี่จดหมายของแผนกเธอ อ๋อ ดีเลยขอบใจนะ ไม่เป็นไร อ้าว คุณหมอหลาน พอดีเลย จดหมายคุณค่ะ ขอบคุณนะมีหลาน ไม่เป็นไรค่ะ ก็จือแล้วสู นั่งสินั่ง เท่าแกบะหมี่ชามหนึ่ง ได้เลย ทำไมเรียกมาด่วนขนาดเนี้ยเรื่องที่ฉันให้พวกนายไปสืบได้ข่าวไปแล้วเหรอ นี่หนีเมี่ยวหานมีที่ไปบ่อยๆ ฉันถามพี่น้องหลายคนที่ลากรถที่นั่น ว่าเขาไปกับใครบ้าง อยู่นานแค่ไหน เคยส่งของอะไรให้กันหรือเปล่าฉันจดไว้ในนี้หมดแล้ว นี่ละเอียดมากเลย ใช้ได้ในการจือลำบากแล้ว ฉันก็อยากเรียก ไม่เป็ พี่ น น้อง ไร มาถามแล้วอะได้ยินเรื่องที่ไม่ค่อยได้ยินมาไม่น้อยเลย ฉันจะเล่าให้ฟังนะ หลีเบี้ยวหานคนเนี้ยเป็นสาวสังคม จริงเหรอ สิเธอมักจะชอบออกงานเต้นรำยั่วยวนคนไม่น้อยเลยนะ คุณนายใหญ่ชาของคุณค่ะ คุณชายใหญ่ชาของคุณค่ะ อาหารเช้าเสร็จห ใกล้ รือ จะ ยัง เสร็จแล้วค่ะ ดี นี่หงฉี แกดูบทความนี้สิ อรุณสวัสดิ์ครับย่า อรุณสวัสดิ์ หิวข้าวแล้วใช่ไหม อาหารเช้าใกล้เสร็จแล้ว พี่ เมื่อคืนหลับสบายไหม น้องชายแกพูดกับแกนะ อืม คุณย่า ผมมีธุระไปก่อนนะครับ แกไม่กินข้าวเช้าเหรอ ไปนะครับ รู้ไหมอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันแก นี่เด็กๆ ชอบภาพแปลกพวกนี้ไหม ชอบนะ ชอบงั้นเหรอ ชอบมันไหนกันน่ะ ชอบอันนี้เลยอันเนี้ย นกน้อยเหรอ แล้วอันไหนคือช้างล่ะ อันนี้คือช้าง แล้วเธอรู้ได้ยังไงอะว่านี่คือช้าง พี่เหวินคะ มาแล้วเหรอ ฉลาด ยิ่ง จ จื ริ อง ดูซิพี่เอาอะไรมาฝากปลาท่องโกรีบเอาไปแบ่งกัน กินได้คนละชิ้นนะ ไปเถอะ ไม่ต้องเป็นช้างสิอันนี้ด้วย ๆ เล่นกันให้สนุกนะ ฉันเอาอันนึงฉันด้วยโอ้ยด้วยด้วย คุณมาทำอะไรที่นี่ สะกดรอยฉันเหรอ คุณไม่เคยทำกับผมหรือไงไม่เพียงแต่สะกดรอย แต่จับตาดูครอบครัวผมด้วย เรื่องนี้ถือว่าเราหายกันนะ นั่นเป็นเพราะ พูด ว่า ถึงอดีตเป็นนิสัยของเด็กผู้หญิง คุณยังเด็กเหรอ ไม่ใช่เหรอ คุณเป็นวีรสตรีที่มีท่าทางของจอมยุทธหญิง การพูดถึงอดีตทำให้คุณเสื่อมเสียนะ คุณหาที่นี่เจอได้ยังไง ขอเตือนนะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือแน่ เรื่องไร้ศีลธรรมแบบนั้นผมไม่คิดจะทำหรอกครั้งที่แล้วคุณแปะรถผมเละเทะไปหมด ผมเดาว่าแผ่นแปะพวกนั้นจะเอาไปให้พวกเด็กๆ คุณแปะไว้บนรถผมหมดแล้วจะเอาอะไรให้พวกเขา ผมก็เลย เอามาชดใช้ให้ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร เพื่อนร่วมงานก็เหมือนพี่น้อง อันนี้ คุณมีเรื่องในใจเหรอ คุณเข้าหน่วยข่าวกรอง ครอบครัวคุณสนับสนุนไหม
พวกเขาไม่รู้หรอก ไม่รู้เหรอ งั้นคุณปิดบังพวกเขาเหรอ พวกเขาไม่อยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องปิดบังใคร ขอโทษด้วยนะ ผมไม่รู้เรื่องนี้ ไม่เป็นไร เด็กกำพร้าบนโลกนี้ไม่ได้มีแค่ฉัน ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก สูญเสียพ่อแม่ไม่ขายหน้า ที่ขายหน้าคือเดินทางผิดทำให้พ่อแม่อับอาย คุณเก่งมากจริง ๆ แล้วก็จิตใจดี ถ้าพ่อแม่คุณในปรโลกรู้ จะต้องภูมิใจในตัวคุณแน่ ไงบ้างฮะอร่อยมากอร่อยมากเลย ครอบครัวคุณที่ไม่เห็นด้วย คือพี่คุณเหรอ คุณเดาได้ยังไง ตามความคิดคนส่วนใหญ่ คนที่ไม่เห็นด้วยควรเป็นย่าของผม แม้ว่าฉันไม่ค่อยได้เจอย่าคุณ แต่ก็พอมองออกว่า ถ้าเป็นคนใจกว้าง เข้าใจคุณธรรม ขอแค่ยืนหยัดในความถูกต้อง ท่านก็จะไม่ขัดขวาง แต่พี่ชายคุณ เขามักทำอะไรวู่วาม คิดอะไรไม่รอบคอบ การที่คุณเข้าหน่วยข่าวกรองถือว่าเขากระตุ้นทางอ้อม เขาต้องไม่สบายใจแน่ๆ เห็นด้วยก็แปลกแล้ว แต่คุณไม่ต้องใส่ใจหรอก พี่ชายคุณจงใจหาเรื่อง เหตุผลหลักๆ ไม่ใช่เพราะคุณ แต่เป็นเขาเองที่คิดไม่ได้ นอนบ่อนไส้ตายไปแล้ว คุณส่งสมุดรหัสมาได้แล้วใช่ไหม คุณเชื่อว่าหลี่เหลียงเป็นหนอนบอดไส้เหรอ จับได้คาหนังคาเขาขนาดนั้น อีกอย่างหลักฐานก็ชัดเจน ทุกขั้นตอนก็สอดคล้องกันหลี่เหลียงต้องมีปัญหาแน่ ถึงแม้เขาจะมีปัญหา แต่ไม่ใช่คนที่พวกเราตามหานะ นี่ครับหัวหน้าคลื่นวิทยุที่เกิดขึ้นตอนตี 1:38 นาที มีอะไรผิดปกติไหมไม่มีอะไรครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยปรากฏ นี่เป็นครั้งแรกที่พบ ดูจากสัญญาณนี้ ผมวงขอบเขตไว้คร่าวๆ และในขอบเขตนี้มีจุดหนึ่งที่ผมไม่สบายใจ ดูตรงนี้ครับ เพิ่มการเฝ้าระวัง มีอะไรให้รายงานฉันทันที ได้ครับ คุณรู้ไหม คนที่สงสัยเรื่องนี้ ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว เมื่อคืนผมมาห้องเก็บเอกสาร พบว่าแฟ้มคดีของหลี่เหลียงถูกคนเคลื่อนย้าย มีคนมาแตะต้องรูปนี้ เห็นได้ชัดว่าคดีนี้ยังน่าสงสัยมาก ดังนั้นคนที่สนใจคดีนี้ยังมีอีกมากมาย คุณรายงานข้อสงสัยกับหัวหน้าได้นะ ไม่จำเป็นหรอกนี่ คือผมหมายความว่า หัวหน้าต้องเข้าใจมากกว่าที่พวกเราคิดไว้นะ ถ้าคดีนี้ผมวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำแล้วก็นอนบนไส้ครั้งนี้จะต้องเก่งกว่าและรับมือได้ยากกว่าหลี่เหลียงแน่นอน อย่างนั้นหัวหน้าก็คงคิดแผนการรอบคอบและปลอดภัยกว่า ที่พวกเรารีบรายงานแบบนี้ เกิดกระทบกับแผนการของหัวหน้าก็คงไม่ดี ผมวิเคราะห์ได้มีเหตุผลมากเลยใช่ไหม คุณอย่าทำหน้าบึ้งทั้งวันสิ หวินหงเซินไม่ได้บอกการคาดเดาทั้งหมดกับหวนเย่หมิง เขารู้สึกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังหลี่เหลียงคือคุณอู แต่คุณอูผลักหลี่เหลียงออกมาตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าต้องมีความหมาย เขาอยากใช้หลี่เหลียงยุติความระมัดระวังภายในของหน่วยข่าวกรองกำจัดหนอนบ่อนไส้ได้ ภายในก็ปลอดภัย เช่นนั้นหวินหงเซินส่งมอบสมุดรหัสก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผล เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือสมุดรหัส เป็นไงครับคุณชายใหญ่ ละเอียดดีไหม ถึงแม้สหายเหลาสู่จะไม่รู้หนังสือ แต่สายตาเขาดี ความจำก็ดี ที่ชุยหัวจื้อหนีไปพอข่าวลงหนังสือพิมพ์ สหายเหลาสู่แค่มองแวบเดียวก็จำได้แล้ว เขาเห็นกับตาว่าคืนนั้นชุยหัวจื้อค้างที่บ้านของหลี่เมี่ยวหาน ฮะ ก็นั่นสิครับ
เขาไม่รักตัวเองเลยหรือไง